มาปิดท้ายกันที่อันนี้ก็เป็นตัวแม่วงการเหมือนกันนะคะว่าจะทำอะไรคนจับตามองตลอดแค่ขยับก็เป็นข่าวบอกเลยค่ะสำหรับสาวคนนี้นะคะเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองนะคะก็คือได้มาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มกาแฟปรุงสำเร็จนะคะของเอสเปรสโซ่ดับเบิลช็อตนะคะที่อนุสาวรีย์ชัยก็เดอะโหมานี่นักข่าวมีเจนนี่ที่ไหนนักข่าวไปทั้งวงการเรียกว่าไปทุกสำนักเลยไปทุกสำนักจริงๆค่ะแต่ว่าพอแหมเจอตัวขนาดนี้แล้วต้องขออัปเดตหน่อยเพราะว่ามันมีข่าวออกมานะคะว่าทางคุณเจนนี่นะคะกำลังกิ๊กกักกับหนุ่มหุ่นล่ำรุ่นน้องชื่อมิกกี้ชื่อก็น่ารักดูหน้าตาก่อนค่ะน่ารักหุ่นล่ำจริงๆเป็นไงคะดีกรีไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าภาพใน IG นี่มีคนเห็นว่าเหมือนกับเป็นอารมณ์เป็นเทรนเนอร์ด้วยเพราะว่าไม่มั่นใจว่าอยู่ยิมเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแบบช่วยเหลือออกกำลังกายด้วยกันหรือเปล่านี่ไงเขาเหมือนมีภาพไปออกกำลังกายด้วยกันคนก็มองว่าอ้าวกิ๊กกักกันหรือเปล่าเพราะว่าเขาไปทั้งเดี๋ยวแซวเดี๋ยวเม้นโต้ตอบกันนี่เลยนี่มีช่วยแบบพยุงจับนิดนึงก็น่ารักดีเราเป็นเทรนเนอร์ไงก็ต้องมีแบบจับบ้างอะไรบ้างทำให้มันถูกวิธีจะได้ไม่บาดเจ็บนี่ก็เลยต้องถามพี่เจนนี่เรื่องนี้ค่ะซึ่งพี่เจนนี่บอกว่าไม่สะดวกหมายถึงว่าไม่สะดวกก็คือไม่รู้จะพูดอะไรขอไม่พูดอะไรเลยดีกว่าพี่เจนนี่แบบตอบแบบนี้คนยิ่งสงสัยหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าแต่ว่าเรื่องความรักตอนนี้นะคะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าขอไม่พูดเป็นคนชัดเจนคือไม่มีประโยชน์คือเจ้าตัวบอกว่าไม่มีประโยชน์กับใครนะคะคือคนจะเข้าใจความเป็นจริงก็คือเข้าใจไปตามข่าวหรือเปล่าก็แล้วแต่คนเข้าใจคือมันเป็นอยู่ที่คนอื่นไม่ได้อยากจะมาชี้แจงว่าอะไรยังไงแล้วแต่ใครคิดยังไงก็แล้วแต่เลยใช่ค่ะก็เลยเพราะฉะนั้นขอไม่พูดอะไรดีกว่าง่ายๆนะคะนี่เลยแต่พอมาถามนักข่าวเราก็อยากรู้ยิ่งไม่พูดยิ่งต้องถามต้องแซะมันรู้สึกว่ามันสักนิดนึงเนี่ยก็เลยถามอีกนะว่าเรื่องหัวใจเป็นยังไงยืนยันคำเดิมไม่ขอพูดอะไรนะคะแต่พอไปถามว่าหัวใจแฮปปี้หรือเปล่าคำตอบที่ได้มาก็ตามสไตล์พี่เจนนี่ค่ะหัวเราะเป็นคำตอบให้เราไม่เป็นไรถึงจะไม่พูดเรื่องความรักแต่ก็พอมาพูดเรื่องธุรกิจโหพี่เจนนี่พูดยาวเลยเต็มใจตอบสำหรับธุรกิจการทำยิมนายวันอย่างที่บอกว่าเป็นยิมที่พี่เจนนี่เขาเปิดมานานแล้วก็ต้องถามว่าเรื่องที่บินไปนิวยอร์กไปทำอะไรซึ่งสาวที่ก็บอกว่ามันก็จะไปเกี่ยวกับโปรเจกต์นายวันนั่นแหละที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ส่วนจะเป็นเกี่ยวอะไรยังบอกไม่ได้เพราะเป็นธุรกิจที่อาจจะขยายเพิ่มเติมจากเดิมหรือว่าอะไรยังไงซึ่งธุรกิจนี้อย่างที่บอกเขาจะเป็นคนรักสุขภาพเนาะถ่ายรูปตัวเองลง IG เกี่ยวกับการก็เป็นเต็มที่กับนายวันมากก็อยากจะทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นสิ้นเดือนเมษายนน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นถึงจะไม่ตอบเรื่องความรักแต่เรามาอัปเดตในวันด้วยก็ไปฟังสาวเจนนี่กันค่ะก็ไม่รู้จะพูดอะไรตกลงมันเป็นไปตามข่าวไหมที่ว่ากิ๊กกักกันอะไรอย่างเงี้ยครับเจนขอไม่พูดอะไรดีกว่าค่ะแต่จริงๆสนิทกันก็พูดไปแล้วค่ะเพราะเจนไม่อยากพูดเรื่องคือเราไม่อยากเลือกพูดเรื่องความรักเลยมันไม่ดีอ่ะพี่มันไม่ได้มีประโยชน์กับใครอะค่ะอย่างที่เจนนี่บอกมีคนจะเข้าใจว่าเป็นจริงตามข่าวคนก็เข้าใจเป็นอย่างอื่นแล้วตลอดเวลาสำหรับเรื่องของเจนนี่เพราะฉะนั้นจะไม่พูดเลยตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างไม่พูดอะไรไงหรือว่าไม่พูดเรื่องคนนั้นถึงพูดเรื่องหัวใจได้คือแบบว่าที่ผ่านมามันสอนอะไรเรามาเยอะอย่างปีนี้จะเห็นภาพกล้ามเนื้อที่ชัดเจนอะไรบ้างเห็นค่ะก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนเมษาคงจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นเริ่มมองหาทำเลขยายยังครับยังให้รายละเอียดไม่ได้เนอะเอาว่าเมื่อไหร่พอมันขึ้นมาปั๊บเจนนี่จะบอกวันนั้นแล้วกันค่ะก็พอถามเรื่องธุรกิจก็ทันทีเลยใช่แต่ว่าพี่เจนนี่ก็จะเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วที่ไม่อยากตอบก็จะไม่ตอบไม่ขอพูดแต่ไม่แน่งานหน้าพี่เจนนี่อาจจะอยากพูดก็ได้แล้วแต่อารมณ์ใช่บางทีไม่ตอบงานนี้งานหน้าอาจจะได้มีอะไรอัปเดตมาอีกทีเดี๋ยวคุณเป็นบันเทิงของเราจะตามติดถึงพี่เจนนี่ไม่ตอบงานนี้งานหน้าก็ต้องตอบอยู่แล้วแหละสไตล์อารมณ์ดียิ้มแย้มดูข่าวแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องมติชนทีวีนะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี่แหละครับแล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ